อันบ็อกซ์กระเป๋ายี่ห้อแซงโลฮองแต่ว่าน้องใบนี้มันจะมีความเปรี้ยวกว่าแบบแซงโลฮองอ่ะมีความแบบนึกออกปะมีความยุ่ยเย็นนิดนึงโอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูฟี่คูณอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะกลับมาคอนเทนต์ที่แบบเราห่างหายไปนานคือคอนเทนต์พวกแฟชั่นรีวิวอะไรเงี้ยหลังจากที่เราหนีไปแบบเป็นอินโทรเวิร์ตไปทำบล็อกหลายอันเนาะก็มีไปที่ไหนบ้างนะมีไปเวียดนามใช่ไหมดานางไปฮ่องกงไปสมุยอินโทรเวิร์ตไปอัมสเตอร์ดัมไปไอซ์แลนด์อะไรเงี้ยบล็อกพวกนี้ก็แบบผมพยายามจะทำแต่ว่าอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้เป็นแบบคนพูดเก่งขนาดนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่กลับมาสู่คอนเทนต์ที่เราแบบค่อนข้างทำประจำในแต่ก่อนเนาะก็คือคอนเทนต์แบบพวกแฟชั่นไลฟ์สไตล์เป็นคลิปเห็นไหมนี่นะครับอันบ็อกซ์กระเป๋ายี่ห้อแซงโลฮองก็จริงๆแล้วเป็นกระเป๋าที่ลองมาตั้งนานแล้วเป็นปีแล้วแล้วก็อยากได้แต่ก็ไม่ซื้อก็แบบอย่างเงี้ยแล้วหรืออยู่นานเป็นโฮโบแบ็กนะที่ชื่อว่าเลอแซงเอเซตที่น้องที่โรเซ่แบล็คพิงค์ใช้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับขึ้นด้านนี้นะ นั่นแหละก็คือเราเห็นแล้วเราก็ชอบใช่ไหมเป็นกระเป๋าผู้หญิงแล้วก็เคยไปลองกับเพื่อนแล้วก็แบบมันก็ได้อยู่นะคือตัวผมมาเป็นคนที่สามารถใช้กระเป๋าแซงโลฮองแล้วค่อนข้างขับคาแรคเตอร์ตัวเองได้ดีก็ไปลองแล้วก็ชอบแต่ว่าราคามันก็แพงแล้วก็มีChanel 22อยู่แล้วก็เลยไม่ได้ซื้อสักทีจนกระทั่งไม่รู้อะไรโดนใจสักอย่างก็เพิ่งซื้อมาก็เลยจะมาอันบ็อกซ์แล้วก็จะทำสไตลิ่งให้ดูนะครับจริงๆแอบใช้ไปก่อนแล้วเนาะนี่นะก็จะได้ถุงใหญ่อย่างนี้มานะครับเดี๋ยวแกะให้ดูก็จะได้กล่องออกมาเป็นแบบนี่มีใบเสร็จนะครับกล่องแซงโลฮองก็จะเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะครับมีโบมาให้เราแกะก่อนแกะกล่องมาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมนี่แล้วเราก็หยิบออกมาน้องเป็นมัมมี่นิดนึง เป็นมัมมี่เดี๋ยวประกอบร่างน้องก่อนได้น้องมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับน้องเป็นกระเป๋าโฮโบแบ็กนะชื่อรุ่นว่าเลอแซงเอซัตนะก็คือเลอ5 A7 เป็นภาษาฝรั่งเศสเป็นกระเป๋ารุ่นที่ออกชื่อยากมากถ้าออกเสียงแบบตามฝรั่งเศสก็จะเป็นเลอแซงเอซัตเพราะว่า5ก็คือแซง CINQ ใช่ไหมครับแล้วก็7ก็คือแซดนะเขาออกเสียงว่าแซดแต่ว่ามันเหมือน September เหมือนเดือน7 September ฉะนั้นกระเป๋ารุ่นนี้ก็เลยออกเสียงว่า Le Sang Esat จริงๆแล้วLe Sang Esat มันเป็นภาษาฝรั่งเศสมันมีความแบบเหมือนเป็นสำนวนนะเหมือนเป็นแบบเป็น French Happy Hour คือช่วงเวลาที่เป็น Happy Hour ของคนฝรั่งเศสก็คือ5 โมงเย็น5ใช่ป่ะจนถึง1 ทุ่ม2 ชั่วโมงเนี้ย5 โมงถึง1 ทุ่มมันก็เป็น Happy Hour ของคนฝรั่งเศสมันคือช่วงเวลาที่เขาเลิกงานแล้วเขาก็ไปแบบสังสรรค์ไปเจอคนรักไปเจอเพื่อนฝูงเป็นช่วงเวลาแบบแฮปปี้อาวแบบชิลลักสบายๆอะไรเงี้ยก่อนที่เขาจะกลับบ้านนะครับฉะนั้นเนี่ยเลอแซงเอซัตมันก็เลยกระเป๋าที่เหมาะสำหรับ
ช่วงเวลาแฮปปี้อาวแบบนั้นก็คือตอนเย็นไปสังสรรค์กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยกับคนรักฉะนั้นกระเป๋ามันจะมีความแบบแคชชวลหน่อยอะสบายๆเห็นปะมีความเป็นย่ามหนังแบบนี้เลยซึ่งราคาที่ผมได้มาจะเป็น 16,950 ก็เป็นรุ่นที่แพงแต่ว่ามันเป็นหนังทั้งใบคือจริงๆรุ่นนี้มันมีหลายไซส์นะถ้าจริงๆแล้วรุ่นหลักอ่ะคือเลอแซงเอซัตเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะเป็นกระเป๋าของผู้หญิงมันก็จะเป็นทรงโฮโบเล็กๆซึ่งราคารุ่นปกติจะอยู่ที่ 77,000 นะครับเลอแซงเอซัตรุ่นปกติแล้วก็จะมีรุ่นที่มันใหญ่กว่านี้ small นะครับแล้วก็รุ่นนี้ก็คือเลอแซงเอซัตไซส์ large นะแล้วเขาก็ออกรุ่นเล็กมาอีกคือรุ่นมินิแบบมินิเลยอ่ะเดี๋ยวทั้งหมดเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะแต่ว่ากระเป๋าคาแรคเตอร์มันอ่ะคือมันเป็นกระเป๋าแบบที่มีความเป็นย่ามเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็เป็นหูเป็นสายอ่ะอันเดียวนะมีเข็มขัดตรงนี้ที่ปรับได้3 ระดับแล้วก็จะมีตัวเกี่ยวโลโก้แซงโลฮองแบบนี้ที่เรียกว่าคาซันเดรก็คือชื่อคนออกแบบโลโก้นะโมโนแกรมของแซงโลฮองอ่ะคือคาซันเดรมันก็จะเกี่ยวแบบนี้ได้ซึ่งเราสามารถปลดน้องได้โดยการเกี่ยวอย่างเงี้ยมันก็จะหลุดออกมาเห็นไหมครับเราก็เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยข้างในน้องเนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าที่เป็นหนังกลับทำไงให้เห็นก็จะเป็นหนังกลับนะครับช่อง partition กั้น1 อันแล้วก็จะมีกระเป๋าที่เป็นซิปไว้รูดใส่อะไรพวกนี้ได้นะแต่ว่ามันไม่ได้ดึงแยกออกมาได้คือไม่สามารถเปิดให้เห็นได้ว่ากระเป๋าซิปอะมันเอาออกมาได้ผมว่าค่อนข้างใหญ่นะใส่ของได้เยอะใส่ iPad ได้มือถือกระเป๋าตังค์กุญแจรถเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลย iPad ก็ใส่ได้นะครับผมว่ามันดีคือมันมีความเป็นคาแรคเตอร์แบบแซงโลฮองอ่ะคือแซงโลฮองมันจะเป็นแบรนด์ที่แบบแซ่บๆหน่อยอ่ะนึกออกปะเปรี้ยวๆแซ่บๆหน่อยอันนี้ก็จะมีความเป็นทรงแบบเนี้ยนะแซ่บๆหน่อยสามารถคล้องไหล่ได้อย่างเดียวคือคล้องไหล่ได้อย่างเดียวหรือว่าจะถือก็ได้แต่ว่า cross body ยังไม่ได้การใช้งานก็จะจำกัดนิดนึงนะครับผมแอบลองใช้มาบ้างแล้วคือผมว่ามันดีตรงที่ว่ามันใหญ่ใส่ของได้เยอะแล้วก็น้ำหนักเบานะแล้วก็มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนมันจะมีความแบบแซบๆเปรี้ยวๆแต่ด้วยความที่พอมันเป็นใบใหญ่อะไซส์ใหญ่อะความแซบมันก็จะไม่ได้แบบมากเท่ากับไซส์ปกติแต่ว่ามันก็ยังมีความแซบอยู่นะแล้วมันก็มีความแนวเพราะว่ามันเป็นใบใหญ่ใช่ป่ะแล้วถ้าผู้ชายใช้มันก็จะแบบมันก็จะแนวเลยสาเหตุที่ซื้อแล้วก็ลังเลอยู่นานคือไม่ซื้อสักทีเพราะว่ามันมีความคล้าย22คือจากการใช้งานจริงอะผมว่า22อ่ะมันมี versatility อ่ะมากกว่าคือมันมีความ casual เหมือนกันใช่ป่ะมีความแนวย่ามเหมือนกันมีความ luxury เหมือนกันแต่ว่า22อ่ะมันจะมีความไปทาง sporty ได้มากกว่าด้วยความที่มันเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมแบบย่ามย้อยๆจริงๆอ่ะมันจะมีความ sporty กว่าแล้วมันก็ดูหรูหรากว่าเล็กน้อยเพราะว่ามีความเป็นชาแนลแล้วก็มีความเป็นโซ่ทองแต่ว่าใบเนี้ยน้องใบเนี้ยมันจะสปอร์ตี้ไม่ค่อยได้อะคือถ้าเราแต่งตัวแบบใส่เสื้อแบบออกแนวสปอร์ตี้หน่อยอ่ะมันอาจจะไม่ได้เข้ามากเท่า22แต่ว่าน้องใบเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวกว่าแบบแซงโลฮองอ่ะมีความแบบนึกออกปะมีความ seduction นิดนึงอ่ะด้วยความที่แซงโลฮองมันเป็นแบบคาแรคเตอร์แบบนั้นนะมันก็จะมีอันเนี้ยมากกว่าเบาใหญ่อันนี้เหมือนกันเนาะแล้วก็ราคาก็ถูกกว่าก็เลยคิดว่าผมก็เลยปล่อย22ไปเพราะว่ามาเอาใบนี้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปเอาใบอื่นมาทำอีกทีหนึ่งนะครับการใช้งานเนี่ยหลังจากที่ได้ใช้งานมาช่วงระยะเวลาหนึ่งอ่ะผมว่าคือมันค่อนข้างดีเพราะว่าถ้าเราใส่ของเล็กๆน้อยๆเราก็แบบอย่างผมหยิบกระเป๋าตังค์อ่ะผมก็ไม่ต้องมานั่งเปิดเกี่ยวไอ้ตัวเกี่ยวนี่นะผมก็ใส่ไปเลยแล้วเวลาจะหยิบออกมาก็ล้วงเลยเพราะมันล้วงได้โดยที่ไม่ต้องเปิดอันเนี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะหยิบของใหญ่เช่น iPad เนี้ยเราก็อาจจะจำเป็นต้องเกี่ยวไอ้ตัวโลโก้เนี้ยคาซันเดอร์เนี้ยอ
ออกซึ่งก็มีคนบอกว่ามันอาจจะทำให้น้องเป็นรอยได้แต่ว่าโซฟาผมก็ยังไม่ทำให้เป็นรอยขนาดนั้นนะก็คือมันไม่ได้ใช้งานยากขนาดนั้นเพราะว่าของที่มันชิ้นเล็กกุญแจรถกระเป๋าตังค์มือถือเราโยนเข้าไปใช่ป่ะเราก็หยิบออกมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิดอันนี้นะครับมันก็ไม่ได้กังวลขนาดนั้นเรื่องว่าการเกี่ยวโลโก้ตรงนี้มันจะทำให้น้องเป็นรอยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันเป็นอย่างนี้มันจะบุ๋มเห็นปะโลโก้มันจะบุ๋มเข้าไปฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ของไม่ได้เยอะมากอะเวลาเราสะพายแบบนี้เห็นปะมันจะไม่ค่อยเห็นโลโก้เท่าไหร่มันก็จะมีความkind of quite luxury นิดนะคือแซงฮองมันไม่ได้ quite luxury หรอกแต่ว่าด้วยความที่โลโก้พอใช้จริงอ่ะมันบุ๋มลงไปอ่ะมันก็จะไม่ค่อยเห็นเพราะเวลาเราบุ๋มแล้วมันอยู่ในจักรแร้อย่างเงี้ยครับแขนเขินแล้วก็บังมันก็จะไม่ค่อยเห็นก็ได้ความแบบ quite luxury นิด quality ของกระเป๋าว่าดีเลยผมว่าหนังดีหอมด้วยหนังหอมมากหนังหอมมากๆดีนะครับแต่งตัวได้หลายแบบผมลองไปแมทช์มาแล้วนะเดี๋ยวขึ้นรูปประกอบให้ดูก็คือลุคที่เราคิดว่าเหมาะที่สุดอ่ะมันคือต้องเป็นลุคที่ใส่เสื้อเชิ้ตนะจะแขนสั้นหรือแขนยาวก็ได้ที่เป็นแบบผ้าซิลหรือว่าผ้าที่มันแบบวิสโคสลื่นๆหน่อยคือถ้าเป็นแบบคอตตอนอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเข้านะครับผ้าที่มันหนาๆหน่อยอ่ะอาจจะไม่ค่อยเข้าต้องเป็นผ้าที่มันลื่นๆซึ่งลุคที่เหมาะผมลองเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูนะมันเป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีดำนะครับของซีลีนนะมันต่างแบรนด์กันแหละแต่ว่ามันเป็นผ้าแบบวิสโคสลื่นๆตัวใหญ่ๆพริ้วๆหน่อยแล้วก็ใส่กับกางเกงแบบกางเกงผ้าสีดำแบบขาใหญ่ๆแฟร์ๆหน่อยพริ้วๆหน่อยอันนี้ก็จะเข้าเป็นลุคที่แบบผมว่าเข้าที่สุดมันจะให้ความเท่ได้นะครับใส่กับรองเท้าเหมือนอารมณ์เหมือน Converse นะได้หรือว่าจะใส่แบบรองเท้าบูทก็ได้นะอันนี้คือเป็นลุคที่เข้าที่สุดละอีกลุคหนึ่งที่จริงๆแล้วผมว่าค่อนข้างก็ได้เหมือนกันนะแต่ก็มีความท้าทายหน่อยคือจะเป็นลุคที่แบบบอยๆหน่อยอะใส่เสื้อกล้ามนะซึ่งลุคที่ผมลองใส่เสื้อกล้ามสีขาวตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าไหมแต่ว่ามันก็ได้อยู่นะคือน้องกระเป๋าอันเนี้ยมันมีความแบบแฟชั่นเปรี้ยวๆมีความยูนิเซ็กซ์ผู้หญิงนิดนึงอะฉะนั้นถ้าเราใส่เสื้อกล้ามอ่ะมันก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะใส่เสื้อกล้ามไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่ใส่เสื้อกล้ามแล้วใช้น้องใบนี้ได้นะมันก็ต้องดูกันด้วยอีกลุคนึงเป็นเสื้อเชิ้ตแบบอารมณ์แบบบาเลนเซียก้าหน่อยซึ่งอันเนี้ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเข้าไหมมันก็จะเป็นกางเกงยีนขาพอดีตัวใช่ไหมครับแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตบาเลนเซียก้าตัวใหญ่อันนี้อย่างที่บอกว่าด้วยความที่ผ้ามันไม่ใช่ผ้าที่มันลื่นเหมือนลุคแรกอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้แบบขับมากคือถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ perfectly drive ลุคนี้ออกมาได้เต็มที่ขับลุคนี้ออกมาได้เต็มที่นะครับก็เลยแก้ปัญหาโดยการแบบทำการให้มันเปรี้ยวขึ้นโดยการแบบปลดเยอะๆหน่อยใส่สร้อยอะไรเงี้ยก็น่าจะพอได้นะอีกลุคหนึ่งที่ผมว่าไม่แน่ใจเลยคือใส่เสื้อยืดเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเข้ากับน้องใบนี้หรือว่าเสื้อโปโลอ่ะไม่เข้าแน่ๆแต่ว่าผมก็ลองใส่เสื้อยืดซึ่งเสื้อยืดที่ใส่ในลุคที่4เนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะจะเป็นเสื้อของโดเช่นกับปาน่าแล้วก็กางเกงยีนธรรมดาปรากฏว่ามันก็พอได้นะแต่คิดว่าเสื้อยืดบางตัวมันไม่ได้คือเสื้อยืดโดเช่มันได้เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นสีขาวแล้วก็โลโก้ดำใช่ไหมครับแล้วว่าคัตติ้งโดเช่มันแบบมันไม่เหมือนเสื้อยืดทั่วไปนะมันเป็นเสื้อยืดที่ไม่ได้โอเวอร์ไซส์แต่ว่ามันจะมีความแบบเน้นหุ่นเน้นส่วนทรงนิดหนึ่งให้มันมัสลีนหน่อยแขนเขินไหล่เลยอะไรเงี้ยครับคือโดเช่จะค่อนข้างเป็นเสื้อผ้าที่คัตติ้งเน้นแบบคนรูปร่างนิดหนึ่งเน้นโชว์รูปร่างไม่ได้โอเวอร์ไซส์แบบบาเลนเซียก้าเนาะก็เซอร์ไพรส์ซิงลี่ก็พอได้ผมว่าพอได้นะฉะนั้นนะผมคิดว่าใบนี้เหมาะกับที่สุดกับการใส่เสื้อเชิ้ตผ้าแบบพริ้วๆจะเป็นแขนสั้นหรือแขนยาวก็ได้แต่ว่าควรจะพริ้วๆแล้วก็ตัวใหญ่ๆนะครับกางเกงก็เป็นกางเกงผ้าตัวใหญ่ยีนก็
ก็ได้นะครับกางเกงชิโนเนี่ยไม่ได้แน่ๆนะกางเกงพวกสเวตแพนท์กับกางเกงวอร์มเนี่ยอันเนี้ยไม่แน่ใจแต่รู้สึกส่วนตัวว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่า22ก็ใส่ลุคแบบสเวตแพนท์กางเกงใหญ่ๆได้อันเนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้แต่ถ้าเป็นคาร์โก้แพนท์ตัวใหญ่ๆอันนี้ก็น่าจะได้นะครับลุคที่อาจจะคอนเซอร์เวทีฟหน่อยก็คือเสื้อยืดคนทั่วไปใส่เสื้อยืดใช่ป่ะอันนี้ก็ต้องดูเป็นกรณีไปว่ามันได้ไหมถ้าใส่เสื้อยืดที่มันแบบสีแบบสดใสแบบบาเลนเซียก้าอันนี้ไม่แน่ใจถ้าเป็นเสื้อยืดควรจะต้องคุมโทนแบบขาวดำนิดนึงถ้าเป็นเสื้อโปโลอันนี้ผมว่า definitely ไม่ได้เพราะว่าโปโลมันจะมีความแบบสปอร์ตี้แล้วก็แบบเพปพี่คุณชายนิดนึงอ่ะใบนี้มันไม่ได้คุณชายไงแซงโลฮองมันไม่คุณชายมันมีความแบบมีความยุ่ยเยนิดนึงก็ประมาณนี้นะถ้าใครซื้อเลอแซงเอสัตมาแล้วก็มาคอมเมนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับใบนี้ผมชอบมากรักมากหอมด้วยคุณภาพดีก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับลูฟี่คูลนะครับแล้วก็ไปดูคลิปพวกแบบบล็อกที่ผมพยายามทำมาเป็นยังไงบ้างไปดูกันด้วยนะครับโอเควันนี้ไปแล้วจะมีคลิปแบบกลับมาแบบรีวิวอะไรพวกนี้เยอะขึ้นนะครับบ๊ายบาย